มากำเพื่อนเลยโอ้ยดูเลยครับดูเลยครับตัวอะไรอ่ะกินเงี้ยรังครับโอ้ยเงี้ยรังตัวอะไรวะอุ้ยมองเอาไปจ่ายโอ้ยฟองซองเลยปลาอะไรวะนี่ปลาแปนเอาไปจ่ายกลับไปครับฟองซองเลยยากจริงดูเลยครับโอ้ยบางทีโดน15 กรัมไม่เอาครับชอบ7 กรัมไม่นี่ปลาคาใต้ตุ่นเนี่ยเจ้าไม่ออกเลยเว้ยปลาคาใต้ตุ่นนี่ฮะเอ้ยปานไปเลยเห็นเลยโอเคอันจริงไต่ก็ไต่ตำนานครับเขาบ่มดียำปลากระติดเลยนี่ปลากระติดเลยปลาโค้งได้เลยปลาไม่ขึ้นเลยปลาได้วะเกาดาวซะโอ้ยปลานี่ไอ้เดี้ยงลมแรงสักนิดนะครับวันนี้ดูบรรยากาศรอบๆโอ้โหทั้งลูกทั้งฝนครับเอาดูในเราครับเนี่ยซอสวันนี้ชัดเจนจริงโอ้ยเอาเรื่องเหยื่อสุดครับหมายนี้ไม่พลาดแน่นอนทั้งเหยื่อสุดเหยื่อปลอมครับผมเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อรังครับเหยื่อรังหรือว่าไส้เดือนทะเลนั่นเองครับกินไม่ติด
สู้ไม่ได้นะครับนี่ครับผมผลงานวันนี้ก็จะส่วนมากก็จะกินหน้าดินหมดครับผมได้ด้วยไมโครจิกตัวเดียวครับเก่าดอกแดง1 ตัว Okay. ที่เหลือระเบิดหมดครับไม่อยู่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่กันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้โอ้โหลมแรงเกินครับไม่ไหวอยู่ไม่ได้แล้วต้องเพนก่อนแล้วครับ